ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่น่าหลงไหลมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใครและมีประวัติศาสตร์อันยาวนานตั้งแต่ยุคโจมงยุคซามูไรและยุคจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่พิชิตดินแดนต่างๆในแถบเอเชียแปซิฟิกกล่าวได้ว่าญี่ปุ่นนั้นเป็นจุดสนใจของนักประวัติศาสตร์มาหลายศตวรรษและสถานที่ที่จะกล่าวถึงต่อจากนี้คือ7สถานที่สำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของดินแดนอาทิตย์อุทัยครับ 1. ปราสาทฮิเมจิปราสาทที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าปราสาทนกกระสาขาวเป็นอนุสรณ์สถานที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ของปราสาทญี่ปุ่นตั้งอยู่บนยอดเขาฮิเมยามะเมืองฮิเมจิจังหวัดเฮียวโงะสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 14โดยอาคามัสึโนริมุระซามูไรญี่ปุ่นในตระกูลอาคามัสึและได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ในปี 1577 เดิมทีปราสาทแห่งนี้ใช้เป็นป้อมปราการของตระกูลอาคามัสึก่อนจะถูกยึดครองโดยโชกุนโทโยโทมิฮิเดโยชิ1 ใน 3ผู้รวบรวมแผ่นดินญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียวโดยสร้างเป็นหอคอยสูง3ชั้นพร้อมป้อมปราการและต่อมาก็ได้สร้างส่วนอื่นๆเพิ่มเติมรวมถึงตัวอาคารสูง5ชั้นปราสาทฮิเมจิแตกต่างจากปราสาทอีกหลายแห่งในญี่ปุ่นเนื่องจากในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แม้โดยรอบบริเวณที่ตั้งปราสาทจะถูกทิ้งระเบิดได้รับความเสียหายอย่างหนักแต่ตัวปราสาทกลับไม่ได้รับความเสียหายใดๆและได้รับการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอตลอดหลายทศวรรษต่อมาภายหลังในปี 1931 ปราสาทแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติประจำชาติญี่ปุ่นและในปี 1993 ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกปัจจุบันปราสาทฮิเมจิกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นและมีผู้มาเยี่ยมชมจำนวนมากต่อปีแม้ว่าปราสาทแห่งนี้จะเต็มไปด้วยทางเดินที่ซับซ้อนและทางตันรวมทั้งบันไดวนเพื่อหลอกล่อผู้บุกรุกจนทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากสับสนและต้องพยายามหาทางเข้าไปในตัวปราสาทก็ตาม 2. อนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมะสถานที่สำคัญแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 6 สิงหาคม ปี 1945 เมื่อระเบิดปรมาณูลูกแรกในสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ทิ้งลงมาทำลายเมืองฮิโรชิมะและหลังจากระเบิดลูกที่ 2 ถูกทิ้งลงมาที่เมืองนางาซากิในอีก 3 วันต่อมาญี่ปุ่นก็ยอมแพ้และสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็สิ้นสุดลงอนุสรณ์สันติภาพฮิโรชิมะประกอบไปด้วยรูปประติมากรรมและพิพิธภัณฑ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความน่ากลัวที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นตลอดจนความทุกข์ยากอันยาวนานที่เกิดขึ้นตามมาโดยคาดกันว่าระเบิดที่ทิ้งลงที่เมืองฮิโรชิมะได้ฆ่าชีวิตพลเมืองไปเกือบ 200,000 คนนอกจากนี้ยังมีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกัมมันตภาพรังสีและสภาพบ้านเมืองส่วนใหญ่ที่ถูกเผาจนกลายเป็นซากปรักหักพังบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากระเบิดโดยตรงก็คือโดมเกนบาคุหรือที่เรียกกันว่าโดมระเบิดปรมาณูแต่สามารถรอดพ้นจากแรงระเบิดมาได้ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงและด้วยตำแหน่งที่ตั้งอยู่บริเวณใต้แรงระเบิดโดยตรงซึ่งเปรียบได้กับการอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของพายุโดมจึงยังคงตั้งตระหง่านอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้และยังคงอยู่ในสภาพเดียวกันกับหลังจากที่เกิดระเบิดต่างจากพื้นที่ส่วนอื่นๆของเมืองที่มีความเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาด้วยเหตุนี้โดมระเบิดปรมาณูจึงทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจเกี่ยวกับการทิ้งระเบิดปรมาณูครั้งนั้นและเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการฟื้นตัวอย่างยอดเยี่ยมในช่วงหลายปีต่อมาของชาวเมืองฮิโรชิมะ 3. เกาะยาคุชิมะประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่เรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนและเหตุการณ์ที่เกิดจากฝีมือมนุษย์เท่านั้นเพราะญี่ปุ่นยังเป็นสถานที่ที่ไม่เหมือนใครในด้านพืชพันธุ์สัตว์และระบบนิเวศที่ไม่สามารถพบเจอได้ที่ไหนบนโลกอีกด้วยหนึ่งในสถานที่สำคัญทางธรรมชาติของญี่ปุ่นคือเกาะเล็กๆที่ชื่อว่ายาคุชิมะตั้งอยู่ห่างจากปลายสุดทางทิศใต้ของแผ่นดินใหญ่คิวชูทางตอนใต้ของเมืองคาโกชิมะไปประมาณ61 กิโลเมตรแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของลิงกวางและเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเต่าหัวค้อนโดยจุดที่สำคัญที่สุดคือบริเวณที่เป็นป่าซีดาดึกดำบรรพ์ที่ปกคลุมอยู่ทั่วทั้งเกาะซึ่งแม้ว่าในอดีตป่าส่วนใหญ่จะถูกตัดและปลูกขึ้นใหม่หลายครั้งแต่ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 กิจกรรมดังกล่าวก็ยุติลงและเกาะแห่งนี้ก็กลายเป็นเขตรักษาพันธุ์ที่ได้รับการคุ้มครองโดยภูมิอากาศแบบกึ่งร้อนชื้นเกาะยาคุชิมะจึงเป็นดั่งโอเอซิสที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์เขียวชอุ่มและเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยที่ไม่เหมือนใครสำหรับพืชเฉพาะถิ่นกว่า100 สายพันธุ์โดยต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดบนเกาะคือต้นซีดาญี่ปุ่นชื่อโจมงชูกิ
ซึ่งมีอายุกว่า 2,300 ปี โดยเส้นทางเดินป่าทั่วทั้งเกาะที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงป่าโบราณได้โดยง่ายทำให้เกาะยากุชิมะมีโอกาสได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวประมาณ 300,000 คนต่อปี อีกทั้งผืนป่าบนเกาะยากุชิมะยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับฉากในภาพยนตร์การ์ตูนคลาสสิกชื่อดังเรื่องเจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพรหรือ Princess Mononoke ของสตูดิโอจิบลิที่ออกฉายเมื่อปี 1997 ด้วย 4. วัดเซนโซจิ วัดที่เรียกกันติดปากว่าวัดอาซากุสะเป็นวัดพุทธที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงโตเกียวตั้งอยู่ในย่านอาซากุสะเป็นศาสนสถานที่มีผู้มาเยี่ยมชมมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกมากกว่า30 ล้านคนต่อปีตำนานของวัดเซนโซจิเริ่มต้นขึ้นในปี 628 เมื่อชาวประมง2 คนออกไปจับปลาที่แม่น้ำซูมิดะและพบกับรูปเคารพพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือพระโพธิสัตว์คันนนโดยบังเอิญซึ่งชาวญี่ปุ่นนับถือกันว่าเป็นเทพีแห่งความเมตตาพวกเขาจึงนำรูปแกะสลักกลับไปเมื่อผู้อาวุโสประจำหมู่บ้านพินิจดูรูปแกะสลักก็ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งนี้จึงเปลี่ยนบ้านของตนเป็นศาลเจ้าเพื่อประดิษฐานรูปประติมากรรมพระโพธิสัตว์กวนอิมที่ถูกพบส่วนการก่อตั้งวัดอย่างเป็นทางการนั้นเกิดขึ้นในราวอีก17 ปีต่อมาและเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างมากนับตั้งแต่นั้นรอบบริเวณที่ตั้งของวัดเซนโซจิจึงเต็มไปด้วยโครงสร้างที่มีความสำคัญทางศาสนาหลายแห่งรวมถึงเจดีย์5 ชั้นที่เป็นศาลเจ้าชินโตและถนนยาวที่เรียกกันว่านาคามิเซโดริซึ่งเป็นถนนช้อปปิ้งที่เก่าแก่ที่สุดและทำหน้าที่เป็นเส้นทางเดินไปสู่วัดเซนโซจิในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2บริเวณที่ตั้งวัดเซนโซจิและวัดอีกหลายแห่งถูกทำลายหลังสงครามสิ้นสุดลงวัดจึงได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ด้วยเหตุนี้วัดเซนโซจิจึงไม่เพียงแต่เป็นศาสนสถานสำคัญเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพและการฟื้นฟูสำหรับชาวญี่ปุ่นอีกด้วย 5. เขตห่วงห้ามฟุกุชิมะเมื่อวันที่ 11 มีนาคมปี 2011 แผ่นดินไหวระดับ 9 ได้สั่นสะเทือนบริเวณชายฝั่งทะเลทางตะวันออกของภูมิภาคโทโฮกุรวมถึงจังหวัดฟุกุชิมะทำให้เกิดคลื่นสึนามิขนาดใหญ่พลังทำลายล้างที่สูงที่สุดคือสูงถึง 40.5 เมตรพัดเข้าชายฝั่งกินพื้นที่หลายกิโลเมตรสร้างความเสียหายและทำลายล้างฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย 18,000 รายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะแห่งที่ 1ก็อยู่ในเส้นทางของคลื่นสึนามิดังกล่าวทำให้เมื่อถูกคลื่นยักษ์ถาโถมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จึงเกิดการหลอมละลายและปลดปล่อยกัมมันตภาพรังสีอันตรายสู่บริเวณโดยรอบประชาชนกว่า 150,000 คนถูกบังคับให้อพยพออกจากบ้านเรือนและพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็กลายเป็นเขตห่วงห้ามนิวเคลียร์เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปควบคุมรอยรั่วและช่วยอพยพพลเมืองให้ออกห่างจากพื้นที่ในรัศมีประมาณ19 กิโลเมตรรอบเครื่องปฏิกรณ์ซึ่งต่อมาได้ขยายออกเป็น31 กิโลเมตรหลังจากนั้นระดับกัมมันตภาพรังสีก็ค่อยๆลดลงในช่วงไม่กี่สัปดาห์และความพยายามในการทำความสะอาดยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ในปัจจุบันบางพื้นที่บริเวณชายขอบของเขตห่วงห้ามได้รับการประกาศให้เป็นที่สำหรับการอยู่อาศัยอีกครั้งแม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่จะถูกทิ้งร้างไปอย่างสิ้นเชิงนอกจากนี้ในพื้นที่ฟุกุชิมะยังมีทีมไกด์ท้องถิ่นภายใต้ชื่อเรียวฟุกุชิมะได้เข้ามาดำเนินงานเพื่อเปลี่ยนการรับรู้ที่เกินจริงเกี่ยวกับบ้านเมืองของพวกเขาและแม้ว่าพื้นที่หลายส่วนจะไม่มีคนอาศัยอยู่แต่ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ตราบเท่าที่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด 6. ศาลเจ้าฟูจิมิอินาริศาสนสถานที่สำคัญที่สุดของเทพเจ้าญี่ปุ่นนามว่าอินาริหรืออินาริโอคามิเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์เกษตรกรรมอุตสาหกรรมความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จทางโลกเป็นหนึ่งในเทพเจ้าหลักของศาสนาชินโตในอดีตเทพอินาริยังเป็นผู้อุปถัมภ์ช่างตีดาบและพ่อค้าอีกด้วยจุดดึงดูดหลักของศาลเจ้าแห่งนี้นอกจากรูปประติมากรรมจิ้งจอกสัตว์ที่เชื่อกันว่าเป็นผู้ทรงสารของเทพอินาริที่สามารถพบเห็นได้ทั่วบริเวณศาลเจ้าแล้วยังมีเสาโทริอิจำนวนมากถึง800ต้นที่วางชิดกันจนกลายเป็นอุโมงค์ตามเส้นทางขึ้นไปยังยอดเขาสู่ศาลเจ้าอุโมงค์นี้มีความยาวประมาณ4 กิโลเมตรและใช้เวลาเดินขึ้นไปประมาณ2 ชั่วโมงตั้งแต่สมัยเอโดะช่วงต้นศตวรรษที่17เป็นต้นมาเสาโทริอิเหล่านี้ได้รับเงินทุนสนับสนุนหรือได้รับบริจาคมาจากประชาชนตามประเพณีในการทำให้สมหวังตามสิ่งที่ตั้งใจไว้หรือเพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับความปรารถนาที่กลายเป็นจริงรวมไปถึงเหล่าผู้ประกอบกิจการต่างๆที่มักบริจาคเสาประตูโทริอิให้แก่ศาลเจ้า
ตามความเชื่อที่ว่าจะช่วยให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองซึ่งประเพณีดังกล่าวยังคงดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้จึงยังคงมีบริษัทและองค์กรต่างๆสนับสนุนเสาโทริอิใหม่เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ 7. ศาลเจ้าอิสึคุชิมะศาลเจ้านี้ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งด้านตะวันตกของเกาะฮอนชูถือเป็นหนึ่งในศาลเจ้าชินโตที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากได้รับการยกย่องว่าเป็นทูตวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดยกย่องให้เป็นหนึ่งใน3ทิวทัศน์ที่งดงามที่สุดในญี่ปุ่นเป็นสมบัติประจำชาติที่แต่งตั้งโดยรัฐบาลญี่ปุ่นและได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกศาลเจ้าอิซึคุชิมะเป็นที่จดจำจากประตูโทริอิที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางน้ำอย่างโดดเด่นสะดุดตาและเมื่อระดับน้ำลดลงนักท่องเที่ยวสามารถเดินเข้าไปยืนใต้ประตูโทริอิสูงประมาณ16เมตรนี้ได้ส่วนกลุ่มอาคารหลักของศาลเจ้าจะตั้งอยู่ใกล้กับชายฝั่งของเกาะมิยาจิมะในจังหวัดฮิโรชิมะและสร้างอยู่เหนือน้ำเช่นกันโดยแต่ละอาคารจะเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินไม้กล่าวกันว่าศาลเจ้าเริ่มก่อสร้างขึ้นในปี816จากนั้นตั้งแต่ศตวรรษที่12เป็นต้นมาก็มีการก่อสร้างส่วนต่อขยายเพิ่มเติมภายในบริเวณศาลเจ้าและทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อรักษาสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์อันงดงามแห่งนี้ไว้ตามความเชื่อศาลเจ้าอิซึคุชิมะสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับเทพี3พี่น้องธิดาของเทพเจ้าซูซาโนโอะเทพเจ้าแห่งทะเลและพายุในศาสนาชินโตซึ่งเทพีทั้ง3ทำหน้าที่ควบคุมมหาสมุทรทะเลและพายุอีกทั้งเกาะแห่งนี้ก็มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าอิซึคุชิมะแปลว่าเกาะที่อุทิศให้กับเทพเจ้าจึงมีการสร้างศาลเจ้าขึ้นบนเกาะบริเวณชานเมือง